สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนดีจ้าเด็กๆพาลูกๆไปเล่นน้ำไหมคุณฉันว่าไปเที่ยวทะเลที่พัทยาดีไหมคะ ไปครับไปครับ ผมไม่ได้ไปเที่ยวทะเลนานแล้วครับ ไปค่ะไปค่ะชวนคุณตาคุณยายไปด้วยได้ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ ได้สิจ๊ะงั้นลูกไปชวนคุณตากับคุณยายนะ ยายคงไปกับหลานๆไม่ได้หรอกนะยายเจ็บออดเอ็ดยายจะขออยู่บ้านดีกว่าตาก็เหมือนกันตาแก่แล้วหลานๆพากันไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปถ่ายรูปมาให้คุณตาดูนะคะคุณยายด้วย ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ช่วงที่พวกหนูไม่อยู่บ้าน